ต้องบอกกันเลยนะครับว่าใครที่กำลังรอคลิปเครื่องบินอยู่นะครับสารภาพตรงๆเลยครับว่ามันไม่สำเร็จนะฮะผมทำมันไม่ขึ้นนะครับไม่รอดนะฮะด้วยความที่เราแบบมือใหม่มากๆนะเราไม่เคยเล่นเครื่องบินแบบจริงๆจังๆเลยสักครั้งเดียวนะนี่เป็นลำแรกของผมเลยนะครับก็ต้องยอมรับกันตั้งแต่ต้นคลิปกันเลยทีเดียวครับแต่ผมก็ยังเก็บภาพมาฝากทุกคนอยู่นะครับไปดูกันครับว่าทำไมมันถึงไม่รอดนะฮะนี่แหละครับเป็นเครื่องบินที่ผมได้มาจากตลาดปัทวิกรตอนนู้นน่ะที่ไปซื้อพร้อมเรือลำสีเขียวครับลำนี้เนี่ยได้มาในราคาประมาณ400 บาทครับผมน้องคนที่ขายเนี่ยเขาบอกว่าระบบมันใช้งานได้นะพี่แต่ว่าใบพัดเครื่องบินเนี่ยมันแตกไปครับผมก็มาลองลื้อดูเลยฮะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านี่ครับแผงวงจรด้านในมันเป็นอย่างนี้นะฮะพยายามจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะว่าข้างในมันเป็นยังไงแต่ว่าหางมันยาวมากครับมันเกะกะเลยเดี๋ยวไปทดสอบกันครับว่ามันยังใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะเหมือนมันจะช็อตนะครับยังไม่ทันจะได้เร่งหรือว่าโยกอะไรเลยมันก็ทำงานแล้วนะฮะดูดินี่ถือรีโมทไว้เฉยๆมอเตอร์ก็หมุนได้เอ้าเป็นไปได้นะฮะคันโยกที่เป็นคันเร่งนี่มันกลับสลับด้านไปแล้วนะครับแทนที่จะเร่งขึ้นเนี่ยพอกดลงเนี่ยมันดันเร่งซะอย่างนั้นโอ้ถ้าเป็นแบบนี้นี่ยากแล้วครับเล่นไม่ได้แน่นอนฮะเน่เอารีโมทวางไว้เฉยๆก็ยังทำงานนะครับผมก็เลยลองสั่งชุดไฟใหม่มาเลยครับผมทั้งชุดนะฮะนี่เลยรีโมทยังสวยนะครับไม่แพงนะในแอปไอ้สีส้มอะอะไรวะช้อปปี้รีโมทนี่ไม่ถึงพันนะครับก็ราคาหลักร้อยชุดไฟนี่ก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับนี่ฮะพอลองต่อแล้วระบบมันจะเป็นแบบนี้ครับผมอันนี้คิดในใจว่าแบบมันน่าจะรอดแน่นอนเลยมันต้องเล่นได้แน่ๆฮะแล้วมอเตอร์ก็แรงมากนะครับเดี๋ยวเรามาจับใส่ชุดไฟกันเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องเอาอีชุดเก่าเนี่ยออกมาก่อนนะครับลำนี้เนี่ยเขาก็มีเซอร์โวเหมือนกันนะครับแต่เป็นเซอร์โวแบบ2 สายนะฮะเขามีการใช้เส้นเอ็นเนี่ยดึงให้ปีกหางขยับเพื่อบังคับทิศทางนั่นเองครับผมส่วนปีกหน้าเนี่ยไม่ได้มีการบังคับอะไรเลยนะครับก็เป็นปีกที่ใช้พยุงตัวเฉยๆนะฮะนี่เอานี่ออกมาแล้วครับเป็นชุดไฟเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะต้องเอาเซอร์โวอันใหม่เนี่ยนะครับมาวางบนแท่นอันนี้นะวางให้มันอยู่ในลักษณะนี้ครับเราก็ต้องสร้างแท่นวางเซอร์โวขึ้นมาก่อนครับโดยใช้นี่เลยไม้ไอติมเนี่ยครับวัสดุที่หยิบหาได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วมันก็ใช้งานได้ดีมากด้วยนะฮะแปะกับกาว2 หน้าลงไปแค่นี้ก็อยู่แน่นตึบแล้วครับผมโชคดีที่จุดยึดของตัวน็อตมอเตอร์เนี่ยกับรูของบอดี้เครื่องบินเนี่ยมันตรงกันพอดีเลยครับแต่ว่าจะยึดอยู่แค่2 ตัวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ดีที่ข้างในเนี่ยมันมีแผ่นเหล็กซับอยู่ด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงนั่นเองครับผมจากนั้นเนี่ยผมก็ต้องเจาะรูนิดนึงครับเพื่อร้อยสายของมอเตอร์เนี่ยเข้าไปที่สปีดข้างในครับสาเหตุที่มันเล่นไม่ได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเราติดตั้งมอเตอร์ผิดตำแหน่งด้วยนะมอเตอร์เดิมเนี่ยมันอยู่ในตัวเครื่องนะครับอันนี้เรามาติดข้างนอกนะนี่ไงในส่วนของหางที่ผมบอกว่าเขาใช้เส้นเอ็นในการดึงให้ไอ้เจ้าเนี่ยมันขยับเนี่ยครับมันทำงานอย่างนี้ฮะพอเราบังคับควบคุมเซอร์โวปุ๊บมันก็จะขยับแบบนี้ครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็สลับกันยกขึ้นไปนั่นเองฮะจากนั้นก็ลองเอาใบพัดมาใส่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะดูกันว่าแรงลมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนฮะแล้วมันก็จะนิ่งดีหรือเปล่านะครับดูลักษณะแล้วน่าจะใช้ได้ครับเดี๋ยวไปหาที่ทดสอบกันดีกว่าครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ลานของตลาดนัดคลองหลวงนะครับที่วันพฤหัสเขาจะมีตลาดนัดนะครับที่ผมมาเดินซื้อรถบ่อยๆเริ่มเลยนี่เป็นเครื่องบินลำแรกในชีวิตผมเลยนะครับไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะกว่าจะทำเสร็จนี่ตั้งหลายวันโหแล้ววันนี้ลมอย่างแรงนะครับทุกคนอันนี้รุ่นฮัทนะครับฮัทยาง มันเป็นปกติเครื่องบินบังคับเขาก็รัดยางกันทั้งนั้นแหละเหรอมีสายคล้องคอด้วยนะรอดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันน่าจะต้องโยน
เทสหนึ่งไปแล้ว ไม่รอด เอาใหม่ อุ๊ย โอ้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย กลับบ้าน กลับบ้านกันทุกคน สนามแรกก็ยับเลยครับทุกคน ไม่น่ารอดแล้ววันนี้ อ๋อ ไม่ได้แล้วด้วยแหละ มันหักไปแล้ว ไม่มีหมุดรัดยางแล้วทีนี้ ไปกลับบ้าน ไปหาอะไรกินดีกว่า แม่ชวนกลับบ้านแล้วว่าบอกไปหาอะไรกินดีกว่า อันนี้บอกเลยนะว่าซ่อม3 อาทิตย์เล่น2 นาที ยังไม่ทันได้เล่นเลยด้วย เหนื่อยจะไม่ทันได้ออกเลย ชาร์จแบตมาทั้งวันทั้งคืนเลย โอ้ไม่ได้เล่นพังซะแล้ว เอาอีลำนั้นมาเล่นดีกว่าอีกลำสีแดงอ่ะ ที่ผมรีวิวไว้ใน TikTok อ่ะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า เรียบร้อยไปดิเต็ง